ฝนกำลังตกวันนี้ฝนกำลังตกเย็นดีวันที่16 มิถุนายน 6 โมงเย็นฝนตกในหน้าบ้านฝนตกเปียกต้นไม้โอ้โหเย็นดีจังเลย